โอ้ยอะไรนะไหนใส่ตะกร้าเร็วใส่ตะกร้าเอาไหนอยากได้อันนี้เหรอใส่ตะกร้าเร็วลูกเอานั้นด้วยโอ้โหเยอะไปไหมเนี่ยหยิบอะไรมาดูหน่อยสิโอ้โหรถไดโนเสาร์ตะกร้าเลยไปเล่นบ้างนี่หายามาดูใส่รถเข็นเลยรถเข็นนี่ฮะอันนี้มีเสียงด้วยมีเสียงด้วยของเล่นเยอะเลยเดี๋ยวของเล่นเต็มเลยไหนหายาเจออะไรขยะนี่ครับไหนดูหน่อยสินี่อะไรนี่คืออะไรเอาใส่ตะกร้าก่อนใส่ตะกร้าเร็วใส่ตะกร้าหนุกไหมเนี่ยแพ้ครับว้าวโอ้โหเอาอีกคันด้วยอ้าวโอ้โห3เลยเจอไดโนเสาร์เหรอเฮลโลสิเฮลโลมันสิเฮลโลดูสีกันทุกตัวเลยมันเป็นฝาแฝดกัน น
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องฮายาด้วยนะคะ